สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับแม่สายชอบปลูกค่ะมือนี่แม่สายกระซิมาปลูกพักเพลค่ะแต่ว่าแม่สายกระิเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับในบ้านค่ะก่อนสิปลูกแม่สายกะมาถอนเอาพักเพลก่อนค่ะพักเพลที่แม่สายปลูกไว้เพิ่นกระง,งามหรอกค่ะเตกกกออกมาหลายเลยค่ะ พักเพลวแม่สายกับโบไดตัดเอาเนาะค่ะแม่สายกับถอนขึ้นมาเลยค่ะได้แล้วค่ะนี่ค่ะที่นี่แม่สายกับซมาเตรียมอุปกรณ์การปลูกเนาะค่ะแม่สายกับใสขุยบักเผาค่ะแล้วกับใสดินพร้อมปลูกน้ำค่ะเอาใสในกระละมั่งเลยค่ะ ที่นี่แม่สายกับสีไซเก็บน้ำค่ะส่วนผสมเมือนี่แม่สายกับไซสามอย่างค่ะไซคุยบักเพาไซดินแล้วก็ไซเก็บเนาะคะ่ะที่นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะแม่สายกับสีค้นส่วนผสมให้เขากันค่ะ ในเพิ่นเขากันเลยเนาะคะ่ะที่นี่ก็เรียบร้อยและะ้วค่ะนี่ค่ะทีแม่สายสิปลูกพักเพวเนาะคะ่ะกับเป็นตะกาที่ใส่ซอนเนาะคะ่ะเกาแล้วแม่สายกับบดใสางานเนาะคะ่ะแม่สายก็เลยสิเอามาปลูกพักเพวคะ่ะกับเอาดินทีเตรียมไวใส่ตะกาเลยค่ะเอาดินใสแม่สายกับบดใสเต็มะคะ่ะ ส่เคิร์งหนึ่งเนาะค่ะที่นี่แม่สายกับสีบปลูกพักเพลวเลยค่ะพักเพล่แม่สายถอนมาแม่สายกับบอด้ตัดค่ะแม่สายกับสีบปลูลงแบบนี้เลยค่ะอันนี้ก้อนใหญ่เนาะค่ะแม่สายกับสีบปูกตรงกลางเลยค่ะตะก้าไส่ซ่นเก่าเพนมมีสามช่องเนาะค่ะ แม่สายกะถอนพักเพลวมาสามกอเนาะคะ่ะกอนี่เพิ่นกะกอนหน่อยค่ะกะปลูกไปคางคางค่ะปูกเรียบร้อยแล้วค่ะที่นี่แม่สายกะใส่ดินเพิ่มค่ะใส่ดินยัดลงไปในตะกาเลยค่ะดินกะใส่ให้เต็มเลยค่ะ แม่สายกะสีไส้ดินแน่นอยู่ค่ะเพอว่าส่วนผสมดินเพิ่นกะสีมีขุยบักเผามีเก็บเนาะคะ่กะก็เลยญาดเพิน่นโลงแน่นได้ค่ะกะไส้ห้เต็มถูกช่องเลยค่ะพักแพลวเนาะคะ่กะกับเป็นพักที่ปลูกง่ายดูแลง่ายเลยค่ะพักแพลวที่แม่สายปลูกใส่ถังไวกะแป๊บเดียวค่ะ เพื่อนกระเตกกอออกมาแบบหลายเลยค่ะแล้วแม่สายก็ได้แบงให้เพื่อนไปปลูกน้ำค่ะพักเพลวเพื่อนกระเตกกอออกมาอีกค่ะเมื่อนี้แม่สายก็เลยเอาพักเพลวมาปลูกใส่ตะก้าที่ใส่ซอนเก่าเนาะคะ่ะแม่สายก็ปลูกพักเพลวเรียบร้อยแล้วค่ะที่นี่แม่สายก็สิไปเอาน้ำม,มาหดเพลินค่ะแม่สายก็ใส่เกลวอหดเอาเนาะคะ่ะ เทน้ำใส่ในตะกร้าเลยค่ะแม่สายกะโหดน้ำใ้เพลนเรียบร้อยแล้วค่ะแม่สายก็เลยเอาพักเพลามาผูกไวนาบ้านค่ะพักเพลก็เป็นพักสวนรัวเนาะค่ะแต่ว่ากะเอามาปลูกเป็นพักประดับนาบ้านได้ค่ะกะขอบคุณทุกคนเนาะค่ะทิ่ติดตามทีลับชมที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดต,ตามช่องแม่สายชอบปลูกในเด้อค่ะคลิปหน้าเจอกันไหมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ